ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมวาฬถึงอาศัยอยู่ในทะเลทั้งที่เราก็รู้ว่าบรรพบุรุษของมันเคยเดินว่อนไปว่อนมาอยู่บนบกหรือว่าทำไมงูบางชนิดถึงยังมีกระดูกขาหลงเหลืออยู่ทั้งที่ก็เห็นอยู่ว่ามันเลื้อยไปเลื้อยมาว่าไม่ได้มีขาแล้วเนาะงั้นวันนี้ค่ะเราจะมาไขปริศนาที่น่าทึ่งนี้กันเพราะมันเป็นเรื่องราวของวิวัฒนาการย้อนกลับค่ะซึ่งถ้าใครก็สงสัยเรื่องแบบนี้เหมือนกันนะคะงั้นเราก็ไปดูกันเลยค่ะวิวัฒนาการย้อนกลับหรือว่า reverse evolution เป็นกระบวนการที่สิ่งมีชีวิตวิวัฒนาการไปในทิศทางหนึ่งก่อนที่จะกลับคืนสู่สภาพที่คล้ายกับบรรพบุรุษของมันในอดีตถึงแม้ว่าจะไม่ได้เหมือน 100% แต่ก็ถือว่าเป็นการคืนลักษณะดั้งเดิมที่เคยสูญเสียไปแล้วซึ่งตัวอย่างที่พบบ่อยก็ได้แก่สัตว์ที่เคยอาศัยอยู่บนบกแต่กลับกลายกลับไปอยู่ในน้ำซะงั้นนะสัตว์ที่เคยมีอวัยวะบางอย่างแล้วก็สูญเสียมันไปแต่ว่าภายหลังก็เอามันกลับมาอีกหรือว่าการกลับมาของพฤติกรรมหรือว่าลักษณะทางกายภาพบางอย่างที่เคยหายไปค่ะซึ่งวิวัฒนาการย้อนกลับในที่นี้มันไม่ได้หมายถึงการถอยหลังของวิวัฒนาการโดยตรงแต่ว่าเป็นการปรับตัวตามสภาพแวดล้อมใหม่โดยใช้โครงสร้างเดิมที่เคยมีอยู่ในอดีตค่ะถ้าจะอธิบายให้ละเอียดกว่านี้ก็คือมันมีกลไกทางพันธุกรรมแล้วก็แรงกดดันจากสภาพแวดล้อมอยู่ด้วยค่ะในส่วนของกลไกทางพันธุกรรมยีนที่ควบคุมลักษณะดั้งเดิมของสิ่งมีชีวิตเอาจริงๆมันไม่ได้หายไปอย่างสมบูรณ์ค่ะแต่ว่าจะถูกปิดหรือว่าระงงับไว้เมื่อสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงและลักษณะดั้งเดิมนั้นกลับมามีประโยชน์อีกครั้งยีนเหล่านี้ก็จะถูกเปิดหรือว่าถูกกระตุ้นให้กลับมาทำงานการเปลี่ยนแปลงใหม่ในลำดับ DNA หรือการแสดงออกของยีนก็สามารถนำไปสู่การกลับมาของลักษณะดั้งเดิมได้ค่ะในส่วนของแรงกดดันจากสภาพแวดล้อมสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปบางทีมันก็อาจจะสร้างแรงกดดันให้กับสิ่งมีชีวิตให้ต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอดเป็นลักษณะดั้งเดิมที่มันเคยสูญเสียไปจริงๆมันอาจจะกลับมามีประโยชน์ในสภาพแวดล้อมใหม่ก็ได้การคัดเลือกโดยธรรมชาติก็เลยจะสนับสนุนสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมทำให้ลักษณะนั้นแพร่กระจายไปในประชากรของสิ่งมีชีวิตค่ะทำความเข้าใจกันไปแล้วนะทีนี้เรามาดูตัวอย่างของวิวัฒนาการย้อนกลับในสัตว์ทั้ง5ชนิดกันเลยค่ะคือไม่ได้หมายความว่ามันมีแค่5ชนิดนะคะเราแค่ยกตัวอย่างมาเฉยๆซึ่งเราก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านวิวัฒนาการนะคะเราไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์หรือว่าอะไรดังนั้นถ้าใครมีข้อมูลมากกว่านี้ถ้าใครศึกษาเรื่องนี้เบื้องลึกเลยก็สามารถมาแชร์กันในคอมเมนต์ได้ค่ะเอาล่ะไปดูตัวอย่างที่1กันเลย 1. วาฬโลมาและพยูนหนึ่งในตัวอย่างที่น่าทึ่งที่สุดในวิวัฒนาการย้อนกลับก็คือสัตว์จำพวกวาฬโลมาและพยูนค่ะเพราะว่าบรรพบุรุษของมันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่เคยเดินอยู่บนบกค่ะเดิมทีบรรพบุรุษของวาฬเป็นสัตว์สีขาที่มีขาแข็งแรงและก็เดินได้เหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั่วๆไปเลยยกตัวอย่างเช่น Pegasus ซึ่งมีลักษณะคล้ายหมาป่าแต่ว่าสามารถว่ายน้ำได้ค่ะพวกมันอาศัยอยู่บนบกแต่ว่าก็เริ่มล่าสัตว์ในแหล่งน้ำเพื่อหาอาหารเช่นกันค่ะแต่แล้วพวกมันก็เริ่มมีวิวัฒนาการย้อนกลับค่ะพวกมันเริ่มพึ่งพาแหล่งน้ำมากขึ้นแล้วก็ปรับตัวให้ใช้ชีวิตใต้น้ำอย่างเต็มรูปแบบ Ambulocetus หรือว่าวาฬยุคแรกก็มีขาหลังที่สามารถเดินได้แต่แล้วก็เริ่มใช้ชีวิตในน้ำค่ะ Basilosaurus เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ในทะเลอย่างสมบูรณ์และขาของมันก็ลดขนาดลงค่ะซึ่งปัจจุบันก็อย่างที่เห็นนะว่าวาฬมันเสียขาหลังไปแล้วแต่ว่าโครงสร้างของกระดูกเชิงกรานของมันก็ยังคงอยู่เพื่อเป็นหลักฐานของบรรพบุรุษที่เคยอยู่บนบกค่ะหลักฐานทางวิวัฒนาการย้อนกลับของมันก็คืออย่างที่พูดไปนะคะเป็นกระดูกเชิงกรานขนาดเล็กที่ยังหลงเหลืออยู่ในร่างกายของวาฬนอกจากนี้ก็ยังมีตัวอ่อนของวาฬในระยะแรกที่มีโครงสร้างคล้ายขาแต่ก็จะหายไปเมื่อโตเต็มที่และวาฬสมัยใหม่มีลักษณะเป็นสัตว์น้ำที่สมบูรณ์แบบแต่ว่าก็ยังคงเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมด้วยเช่นกันค่ะตัวอย่างที่ 2. งูบรรพบุรุษดั้งเดิมของงูนั้นมีขาแล้วก็อาศัยอยู่บนบกเหมือนกับสัตว์เลื้อยคลานอื่นๆยกตัวอย่างเช่น Tetrapodophis ซึ่งเป็นงูยุคแรกที่มีขา4ขาคล้ายกับกิ้งก่าแต่ว่าต่อมางูก็เริ่มวิวัฒนาการให้ขาหายไปเพื่อความสามารถในการเลื้อยแล้วก็เคลื่อนที่ในโพรงค่ะวิวัฒนาการย้อนกลับตรงนี้ก็คือปัจจุบันงูไม่มีขาแล้วแต่ว่าโครงสร้างกระดูกเชิงกรานมันก็ยังคงมีอยู่ในงูบางชนิดค่ะอย่างเช่นงูหลามบอลหรือว่า Python และงูเหลือมหรือว่าบัวก็ยังมีกระดูกขาหลังที่เหลืออยู่เป็นหลักฐานของบรรพบุรุษที่เคยมีขาค่ะหลักฐานทางวิวัฒนาการย้อนกลับของงูก็คือ
ฟอสซิลของงูโบราณที่ยังมีขา เช่น Najash rionegrina แถมยังมีโครงสร้างกระดูกเชิงกรานในงูสมัยใหม่อย่างงูโบอาแคระด้วยค่ะตัวอย่างที่ 3 นกที่กลับไปใช้ชีวิตบนบกก็คือพวกนกที่ไม่บินนั่นแหละค่ะในวิวัฒนาการเดิมนั้นนกมาจากไดโนเสาร์ที่สามารถบินได้ถูกไหมคะบรรพบุรุษของนกปัจจุบันก็มีปีกและก็สามารถบินเพื่อหนีภัยหรือว่าหาอาหารแต่นกบางชนิดก็วิวัฒนาการให้สูญเสียความสามารถในการบินไปซะเฉยๆเพราะว่ามันอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีนักล่าอย่างเช่นนกกระจอกเทศนกอีมูและนกเพนกวินค่ะซึ่งมีปีกที่หดเล็กลงและไม่สามารถบินได้หลักฐานวิวัฒนาการย้อนกลับตรงนี้ก็คือนกที่บินไม่ได้ยังคงมีโครงสร้างปีกเหมือนนกที่บินได้ค่ะเพียงแต่มันใช้งานไม่ได้เท่านั้นเองอย่างเช่นเพนกวินที่ใช้ปีกของมันว่ายน้ำแทนซะงั้นน่ะตัวอย่างที่ 4 กบที่วิวัฒนาการให้ฟันกลับมาเดิมเลยนะคะเผื่อใครไม่รู้นะกบโบราณมีฟันครบทั้งบนทั้งล่างเลยแต่ว่ากบสมัยใหม่ส่วนใหญ่ก็ไม่มีแล้วก็ใช้วิธีกลืนเหยื่อแทนค่ะแต่ว่ามีวิวัฒนาการย้อนกลับตรงนี้อยู่นะเพราะว่าเจ้ากัสเตอร์เตกากันเทอรี่เป็นกบชนิดเดียวที่มีวิวัฒนาการให้ฟันกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะแต่ไม่ใช่ฟันแบบโอ้โหยิ้มแล้วฟันสวยเลยอันนั้นไม่ใช่นะคะแต่ว่าจะเป็นฟันเล็กๆๆๆๆแบบรูปที่เราขึ้นให้ดูค่ะและตัวอย่างสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะก็คือแมลงที่กลับไปมีปีกอีกครั้งเพราะว่าเดิมเลยแมลงมีปีกมาตั้งแต่ยุคโบราณแต่ว่าบางชนิดก็สูญเสียปีกไปเพื่อให้เข้ากับสภาพแวดล้อมส่วนแมลงที่อาศัยอยู่บนเกาะก็มักจะวิวัฒนาการให้ปีกหายไปเพราะว่าไม่มีความจำเป็นต้องบินค่ะแต่ว่าวิวัฒนาการย้อนกลับก็ค้นพบว่าแมลงบางชนิดสามารถวิวัฒนาการให้ปีกกลับมาได้ถ้าสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงค่ะหลักฐานตรงนี้ก็คือการพบด้วงที่ไม่เคยมีปีกแต่ว่าภายหลังมันก็วิวัฒนาการกลับมามีปีกอีกครั้งหนึ่งค่ะสรุปเลยวิวัฒนาการย้อนกลับก็เป็นกระบวนการที่ธรรมชาตินั้นเลือกใช้เมื่อลักษณะบางอย่างที่เคยหายไปกลับมามีประโยชน์อีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคนจำไว้นะคะวิวัฒนาการไม่ได้เป็นกระบวนการที่เดินหน้าอย่างเดียวเสมอไปแต่ว่ามันสามารถหวนกลับได้ถ้าสภาพแวดล้อมเอื้ออำนวยค่ะสำหรับวันนี้ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะส่วนถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูแล้วก็ติดตามเพื่อมาหาคำตอบเรื่องอื่นๆไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ